찾으셨나요? ครับหาครบทุกตัวเองครับ 못 찾으셨어요? ไม่ได้หรอกครับ 여기 힌트가 있는데 매핑하기 มีคำใบ้อยู่มีโพยอยู่ข้างบน 알아보실까요? มีโพยอยู่ข้างบนยากไหมครับ 일단 저희가 이제 SFR을 매핑을 할 때는 클래스를 먼저 확인을 해야 돼. 클래스를 먼저 찾아야겠죠? ก่อนอื่นเลยจะต้องทำความเข้าใจกับคลาสก่อน 클래스를 찾을 때는 그 액션에서 그러니까 행동에서 다뤄지는 데이터가 TSF 데이터인지 유저 데이터인지를 먼저 구분하시는 게 중요하고요. แล้วก็ต้องมาดูว่าในแอคชั่นเนี่ยมันจะเป็น TSF data หรือ user data นะครับ 네, 그리고 또 하나는 TSF 데이터 중에 로그 데이터인지 아니면 로그 데이터가 아닌 뭐 인증 데이터인지 이런 것도 구분하시면 더 좋습니다. ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าได้เยอะกว่านั้นอีกก็คืออาจจะดูลึกเข้าไปใน TSF data ว่ามันเป็น log data หรือเป็น authenticate data 자, 패스워드를 변경한대요. 패스워드라는 데이터는 어떤 데이터죠? TSF 데이터일까요? 유저 데이터일까요? การเปลี่ยน password ครับ password นี้เปลี่ยน password ตรงนี้มันเป็นTSF data หรือ user data ครับ 인증에 사용되는 데이터. เป็นการยืนยันตัวตนใช่ไหมครับ 네. TSF 데이터입니다. เป็น TSF data 네, นะครับ 그래서 TSF 데이터는 SMA랑 MTD랑 MOF 세 가지로 구분이 되는데요. ครับแล้วก็ตัว TSF data จะเป็นMSA MTD แล้วก็ MOF. MOF นะครับ 그래서 어떤 보안 기능을 온오프 하는 거는 MOF에 해당되고요. ครับก็เกี่ยวกับการเกี่ยวกับตัวของการใช้ password ต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ MOF TSF 데이터에 대해서 추가 수정, 삭제, 변경하는 거는 MTD에 해당됩니다. ครับแล้วก็ TSF การเปลี่ยนแปลง TSF data จะอยู่ที่ MTD นะครับ 근데 데이터가 그냥 TSF 데이터가 아니고 보안 속성, 시큐리티 어트리뷰트에 해당되면 MSA랑 매핑하셔야 돼요. ครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เป็นแค่ password ธรรมดาแต่มันจะมี security attribute เข้าไปด้วยนะครับเราก็จะต้องมีตัว MSA เข้าไปด้วย 시큐리티 어트리뷰트는 어디에 사용되냐면 데이터 플로우 컨트롤이나 액세스 컨트롤에 사용되는 값을 저희가 시큐리티 어트리뷰트라고 말씀드렸었어요. ครับ security attribute นี้ก็จะอยู่ที่ data flow control นะครับหรืออาจจะเป็นพวก asset flow control ต่างๆที่เกี่ยวข้อง 네, 그래서 패스워드는 TSF 데이터이고 TSF 데이터에서 TSF 데이터를 변경하는 그러니까 행동을 하기 때문에 어떤 거죠? ครับดังนั้น password ก็คือเป็น TSF data การเปลี่ยนแปลงTSF data หรือ password นี้จะอยู่ที่ข้อไหนดีครับ TSF 데이터를 추가 수정, 변경, 삭제하는 건 MTD. การเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มหรือลบตัวของ TSF data นะครับก็จะอยู่ที่ MTD 그럼 MTD 하나만 들어가면 될까요? มีแค่ตัวเดียวพอไหมครับ MTD ครับ 토가 제공해주는 모든 보안 관리 기능에 매핑되는 SFR이 하나 있습니다. ครับก็เป็น security function ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ core ทั้งหมดเลยนะครับจะมีตัวหนึ่ง SMF예요. เป็น SMF นะครับ SMF는 토가 제공하는 모든 보안 관리 기능을 전체 셋을 식별하는 SFR이에요. เป็น SFR SMF เนี่ยเป็น SFR ที่เป็นการดูแลควบคุมทั้งหมดนะครับของฟังก์ชัน security function ของ TOR นะครับที่เป็นเซต 그래서 MSA, MTD, MOF가 다 이 안에 포함됩니다. ดังนั้นก็MSA MTD แล้วก็ MOF จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ 그러면 첫 번째 SFR은 뭐죠? ดังนั้น SFR ข้อแรกคืออะไรนะครับ 제가 좀 전에 말씀드렸는데 FMT บอกคำตอบไปแล้วนะครับเป็น FMT 네, MTD 다도안이랑 그 다음에 SMF 다도안 แล้วก็ FMT SMF ดอก1นะครับ 그 다음에 두 번째는 오딕 데이터를 읽는 오딕
오딧 데이터를 읽는 인터페이스고 결과적으로 오딧 로그를 화면에 이제 뿌려주는 행동을 한대요. ครับก็ตัวต่อไปเป็นแอคชั่นที่เป็นการอ่านตัว audit log นะครับ audit data นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวที่มีตัว audit log ต่างๆอยู่ใน 네, แส 오딧 ดงออกมา 로그, ใน interface นะครับ 오딧 로그 관련된 클래스 ที่เกี่ยวกับคลาสที่เกี่ยวกับ FAU에 해당되는 게 딱 하나 있죠. SAR. 네. FAU นะครับซึ่งมีคลาสเดียวนะครับ 네, 그래서 FAU 언더바 SAR 다도안에 해당되고요. ครับก็จะเป็น FAU SAR.1 นะครับ 자, 세 번째는 external 네트워크에서 사용되는 그 네트워크 객체 어드레스에 대해서 네, 만들어주는 변경하는 행동을 제공하는 거고요. ครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว external network ครับก็จะมีการเปลี่ยนตัวของค่าใน internal ต่างๆนะครับ 네, 그래서 세 번째는 이제 external 네트워크에 대한 객체를 만드는 거고 밑에 거는 오타가 있는 것 같아요. 죄송해요. external이고 그다음에 이거는 이제 internal 네트워크에 대한 객체 값을 만들어주는 변경하는 이 두 개의 인터페이스가 있습니다. ครับก็จะมี interface 2 อย่างนี้นะครับก็จะอย่างบนอันข้อ 3 นะครับก็จะเป็น external network นะครับไปรวมกับตัวของเป็นไปทำงานนะครับไปเปลี่ยนตัวของ object นะครับแล้วข้างล่างจะเป็นตัวที่internal network ครับไปเปลี่ยนตัวของ internal value นะครับ 저희가 예시는 계속 네트워크 파이어월 제품을 기준으로 예시를 들어드리고 있어요. ครับตัวอย่างทั้งหมดส่วนใหญ่แล้วเรายกตัวอย่างไฟวอลมาตลอดนะครับ 익스터널 네트워크랑 인터널 네트워크에 사용되는 그 IP 주소값이 어디에 사용되죠? ครับโดยส่วนใหญ่แล้วในไฟวอลก็คือ external network แล้วก็ internal network ตัวของค่า IP นี้จะไปส่วนใหญ่นำไปใช้ที่ไหนครับ 네, 저희가 IP 주소값을 보고 패킷을 허용할지 차단할지 결정하잖아요. ครับเวลาเราก็จะมาตรวจสอบ IP เพื่อที่จะมาเช็คแพ็กเกจดูนะครับว่าจะ allow หรือ disallow ดีนะครับ 그래서 패킷은 유저 데이터고 이 유저 데이터에 해당되는 패킷을 허용할지 차단할지 데이터 플로우를 결정하는 SFR이 뭐죠? ครับก็ตัวของแพ็กเกจนี้ก็จะเป็น user data นะครับซึ่ง user data ตรงนี้เนี่ยจะมีการให้ allow หรือ disallow เนี่ยเราจะต้องตรวจดูนะครับในแพ็กเกจดังนั้นตรงนี้เนี่ยคิดว่าจะเป็นตัวไหนครับ 일단 유저 데이터를 다루는 클래스가 뭐죠? ถ้าตัว SFR ที่เป็น user data นี้คิดว่าอันไหนครับ F F FDP. FTP 네, FDP 클래스에서 데이터 플로우를 컨트롤하는 건 I 뭐죠? FTP ดูแลเรื่องdata flow ครับ IFF랑 IFC가 있었죠. มี IFF แล้วก็ IFC นะครับ 이렇게 데이터 플로우 컨트롤이나 액세스 컨트롤에서 사용되는 그 객체, 그러니까 시큐리티 어트리뷰트가 이 두 가지인 거예요. ครับดังนั้นตัวสองตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นตัว security attribute ที่ดูแลตัวของ object อยู่นะครับ 네, 그래서 시큐리티 어트리뷰트에 대해서 추가 수정 삭제하는 관리 기능을 제공하는 게 뭐죠? ครับก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับ management ตัวของ security attribute นะครับ SFR ไหนนะครับ MSA 다전이랑 MSA 다투가 될 수가 있죠. ก็จะเป็น MSA.1 แล้วก็ MSA.2 นะครับ MSA 다전이랑 MSA 다투는 MSA 다전은 시큐리티 어트리뷰트에서 관리하는 것만 제공을 하는 거고 다투는 그 시큐리티 어트리뷰트 값이 안전한 값인 경우에만 허용하는 걸 말해요. ครับซึ่งMSA.1 ก็คือจะดูแลเฉพาะ management เฉพาะsecurity attribute จะมีการ management เท่านั้นนะครับแต่สำหรับ MSA.2 จะมีการดูแลค่าที่ถูกต้องและเหมาะสม 그래서 이 두 개의 인터페이스에 사용되는 SFR이 좀 달라요. ครับสอง SFR นี้จะมีความแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับ 두
정답을 보여드리면 여기는 MSA.1이고 여기는 MSA.2예요. ครับดังนั้นถ้าดูคำตอบเป็นด้านข้างบนจะเป็น MSA.1 และด้านล่างจะเป็น MSA.2왜 여기 지금 죄송한데 이게 좀 약간 오타가 있는데 여기가 왜 잘못했을까? มันจะมีตัวที่เขียนผิดอยู่นิดนึง 그 내부 망에서 사용되는 IP 주소는 저희가 보통 사설망을 쓰기 때문에 사설망 같은 경우에는 안전한 값이 아닌 경우가 있을 수 있어요. ครับเวลาเราใช้external network ต่างๆ บางทีมันจะดูแลความปลอดภัยได้ไม่ทั้งหมดนะครับ 그렇기 때문에 내부 인터넷에 사용되는 내부망에 사용되는 거는 MSA.1을 매핑하시면 되고요. ครับดังนั้นในการใช้internal network นะครับเราก็จะใช้ MSA ได้นะครับ 외부 네트워크에 사용되는 주소값은 보통 공인 IP를 쓰기 때문에 안전한 값만 지정되어 있는 값만 써야 되기 때문에 MSA.2를 매핑하시면 돼요. ครับแต่สำหรับตัวของ external network นะครับถ้าเราใช้ network ภายนอกนะครับเราก็จะต้องมีการตรวจสอบนะครับตัวของ network นั้นดังนั้นเราจะมีการใช้เพื่อป้องกันนะครับเป็น MSA.2 นะครับ 그래서 지금 요 매핑이랑 요 매핑이랑 조금 반대로 잘못 써 있는 것 같습니다. ดังนั้นคิดว่าคำตอบตรงนี้นะครับน่าจะสลับกันนะครับ 이건 제가 자료 수정해서 다시 드릴게요. แต่อันนี้เดี๋ยวจะแก้ไขสไลด์ไปให้อีกทีหนึง 그리고 이제 저희가 앞에서 TSF의 목적, 사용 방법, 그 다음에 파라미터, 그 다음에 행동까지 서술을 했고요. ครับจนถึงตรงนี้เราพูดถึงตัวของTSFI นะครับตัวที่จะพูดถึงตัวของจุดประสงค์นะครับแล้วก็เกี่ยวกับพารามิเตอร์หรือว่าจะเป็นแอคชั่นต่างๆที่เรามาถึงตัวของแอคชั่นแล้ว 마지막으로 작성해야 되는 게 그 에러 메시지. 그러니까 그 TSFI를 호출했을 때 리턴되는 에러 메시지에 대해서 서술해 주시면 돼요. ครับแล้วตัวสุดท้ายข้อสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็น error message นะครับเราก็ต้องมีระบุอธิบายตัวของerror message ไว้ด้วย 근데 그 에러 메시지는 TSFI 중에 SFR 인포싱 TSFI에만 작성해 주시면 됩니다. ครับซึ่ง error message นี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะพูดถึงตัวเฉพาะของ SFI enforcing นะครับ TSFI เท่านั้น 그래서 이제 그러니까 외부 external entity가 TSFI를 호출했을 때 뭔가 행동을 수행하고 그 행동의 결과로 인해서 오류 상황이 발생했을 때 인터페이스 통해서 리턴해주는 에러 메시지라고 보시면 돼요. ครับก็จะเป็นSFR นะครับที่ทำงานนะครับเรียกฟังก์ชันมาทำงานแต่ว่ามีข้อผิดพลาดนะครับทำให้มี response โดยerror message กลับมา 이런 에러 메시지에 얘는 디스크가 풀렸다거나 아니면 리소스가 지금 사용할 수 없는 상태다라는 것들이 에러 메시지로 추적될 수 있습니다. ครับก็ error message ต่างๆก็อาจจะมีตัวอย่างอย่างเช่นพวกดิสต่างๆที่มีมันทำงานไม่ได้ไม่สำเร็จนะครับหรือว่าจะมีข้อผิดพลาดนะครับเกี่ยวกับการแสดงผลต่าง 예시를 볼게요. ๆดูตัวอย่างนะครับ IP 데이터그램 같은 경우에는 리턴되는 에러 메시지는 없고요. ครับ IP datagram นะครับ error message นี้ไม่ได้ระบุนะครับ 그 대신 에러 메시지는 없지만 에러 상황이 발생했을 때 하는 행동이 아까 설명드린 것처럼 에러 상황에서 어떻게 수행되는지 간단히 설명이 되어 있어요. ครับแต่ก็มีคำอธิบายนะครับเมื่อถ้ามีข้อผิดพลาดเราจะต้องมีวิธีการทำอย่างไร 그리고 패스워드 변경, 그 다음에 감사 데이터 조회는 에러 메시지가 없고요. ครับซึ่งตัวของการเปลี่ยนpassword นะครับก็ไม่ได้มี error message ตามมา 만약에 이제 내부 네트워크에 대한 주소를 추가하거나 아니면 외부 네트워크, 익스터널 네트워크에 대한 주소를 추가할 때 리턴되는 메시지는 이미 사용 중인 주소입니다라는 걸 반환할 수 있어요. ครับส่วนตัวของ external network แล้วก็ internal network นะครับก็ได้มีตั้งเอาไว้ว่าเป็น address in use นะครับ 예를 들어서 제가 192.168.1.0을 추가를 했는데요. ครับก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นได้เพิ่มตัว address ตัว16 จุด 192.168.1.0 ครับ
นะครับ192.168.10นะครับ 이미 그 주소 동일한 주소에 대한 객체가 이미 등록돼 있기 때문에 이런 에러 메시지가 출력되는 거죠. ครับซึ่งมันมีการลงทะเบียนหรือว่าเป็น IP address ที่ลงทะเบียนไว้อยู่แล้ว ดังนั้นเราก็สามารถจะมี error message ตรงนี้นะครับเป็น address in use นะ 사용자 계정도 마찬가지겠죠. 제가 만약 유저 계정을 추가적으로 요청했을 때 이미 똑같은 아이디가 등록돼 있으면 이미 사용 중인 아이디입니다라고 에러 메시지가 나올 거예요. ก็ยกตัวอย่างอาจจะเป็นเหมือนเวลาที่เรามีการทำสร้าง ID ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เป็น ID ที่มีคนใช้งานแล้วนะครับเราก็อาจจะมี error message ขึ้นมานะครับว่าใช้งานแล้ว 그리고 이제 저희가 앞에서는 TSF 파일을 식별하고 각 TSF 파일별로 어떤 걸 작성해야 되는지 설명을 드렸죠. ครับซึ่งเราก็ดูเกี่ยวกับTSFI ต่างๆนะครับเราก็จะต้องมีคำอธิบายอะไรบ้างมาถึงจนถึงตอนนี้นะครับ 제가 오전에 이제 그러니까 ST부터 설계 문서까지 이제 그 흐름을 한번 그림으로 보여드렸었는데요. ครับก็ได้ดูเกี่ยวกับโฟล์ต่างๆที่มีการทำเอกสารหรือข้อต่างๆที่เราจะต้องมีคำอธิบายต่างๆมา ST에서 서술되어 있는 SFR이 TSFI의 어딘가로는 매핑이 돼야 돼요. ครับซึ่ง SFR ต่างๆที่เรามีนะครับเราจะต้องมีการไป mapping กับ TSFI ได้ทุกตัวนะครับ 무슨 말이냐면 제가 ST에서 SFR을 10개를 식별을 했어요. ครับยกตัวอย่างเช่นในเอกสาร ST เรามี SFR ทั้งหมด 10 SF ตัวด้วยกัน 그러면 FSP 문서에서 그 10개의 SFR이 어떠한 TSFI를 통해서 한 번은 호출이 돼야 돼요. ครับซึ่งก็ TSFI ไหนก็ตามนะครับใน FST นะครับก็จะต้องมีการทำงานเป็นการ mapping ร่วมกับ SFR ได้นะครับอย่างน้อย1ตัว 그렇기 때문에 이제 SFR로 식별된 애 중에 TSF에 호출되지 않는 SFR이 있으면 이제 설계에 누락됐다라고 볼 수 있는 거죠. ครับดังนั้นถ้าไม่มีตัว TSFI ตัวไหนที่มันยัง mapping กับ SFR ได้นะครับแสดงว่ามีการดีไซน์หรือออกแบบมาที่ไม่ถูกต้องนะครับ 뒤에서 예시를 들어서 설명드리겠습니다. ครับก็จะมีตัวอย่างด้านหลังนะครับ ST에서 SFR을 이렇게 식별을 하고 있어요. ใน ST เรามีการแบ่งแยกนะครับตัว SFR ไว้อย่างนี้ 그러면 예를 들면 SAA .1에 해당되는 SFR은 이 TSFI, GUI, INA라는 인터페이스를 통해서 호출이 될 거예요. ครับก็ยกตัวอย่างFAU SAA 1นะครับ SFR นี้นะครับก็จะเห็นว่ามีการมีอินเทอร์เฟซกับตัว TSFI นะครับ GUI INA นี้นะครับ 마찬가지로 ARP .1에 대한 SFR이 식별이 돼 있으면 요거를 FSP에서 TSFI 2개가 호출을 할 거예요. ครับแล้วก็ SFR ของ FAU ARP 1นี้ก็จะเห็นว่า TSFI มีการอินเทอร์เฟซกับตัว2ตัวนี้นะครับ 다시 설명드리면 FSP의 TSFI를 이렇게 식별을 했을 때 ครับเวลาที่เราเลือกตัว TSFI จากในเอกสารของ FSP นี้นะครับ 만약에 AGI, INA, 이 TSFI의 행동으로 ครับซึ่งตัวของ GUI แล้วก็ INA นี้นะครับกับ action ของตัวนี้นะครับ FAU, SAA .1이랑 action กับตัวนี้กับ FAU SAA 1นี้ ARP .1이랑 ARP 1 FAU, GN .1이랑 FAU GN 1 네, 이런 것들이 요 TSFI의 행동, 액션으로 기술이 될 거예요. ครับจะต้องมีการอธิบาย action ออกมาในตัวของ GUI นี้ได้นะครับ 그래서 이제 최종적으로 FSP를 작성하시고 이 SFR이랑 TSFI를 매핑을 해보시는 거죠. ครับดังนั้นเราก็ต้องมาดูมีการ mapping ดูนะครับกับ SFR นะครับกับ TSFI ที่เราเลือกมา 매핑하실 때 중요한 건 컴포넌트 단위로 매핑하지 않고 컴포넌트 안에 있는 엘리먼트 단위로 매핑을 해보셔야 돼요. ครับแต่สิ่งที่จะต้องดูนะครับสำคัญที่สุดก็คือเราจะไม่ได้ mapping ด้วย component เท่านั้น เราจะต้องใช้ element นะครับเพื่อมา mapping
이렇게 매핑을 했어요. FSP에서 이렇게 매핑표를 작성해서 제출했어요. 얘는 평가가 패스예요, 페일이에요? ครับดูการ mapping นี้ในเอกสารของFSP แล้วนะครับคิดว่าตรงนี้จะให้ประเมินผ่านหรือไม่ผ่านดีครับ 저희가 매핑표를 만드는 이유가 뭐였죠? เรามา mapping กันเป็นตารางแบบนี้เพื่ออะไรนะครับ ST에 있는 SFR이 모든 SFR이 다 TSFI로 호출돼야 돼요. ครับก็เป็นเพราะว่าSFR ทุกตัวนะครับที่เป็นฟังก์ชันอยู่นะครับก็จะต้องมีการ mapping กับ TSFI ได้ทุกตัว 근데 매핑이 다 됐나요? แต่ดูแล้วมีการ mapping ได้ทุกตัวไหมครับ 안 됐죠. 네, 지금 보시면 ACF 1.3 엘리먼트에 해당되는 행동을 액션을 호출하는 TSFI가 없어요. ครับก็จะเห็นว่า ACF.1.3 นะครับไม่มี action อะไร interface กับตัว TSFI นะครับ 그래서 페일이에요. ดังนั้นจึงให้ fail นะครับ 그래서 이 매핑표를 FSP 문서 작성할 때 작성하셔야 돼요. ครับดังนั้นในเอกสารในตารางชุดนี้นะครับเวลาเราทำ FSP จะต้องมีเพื่อมา mapping กันดู 그리고 저희가 한 번 더 매핑을 해볼 건데요. เราก็จะมาลองดู mapping กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ 이제 평가자는 FSP가 SFR을 완전하게 실체하는지 결정하기 위해서 진행 명세를 조사를 합니다. ครับดังนั้นผู้ประเมินครับก็จะมาดูนะครับfunctional specification นะครับเพื่อจะให้ดูว่ามันมีมี SFR ที่ตรงกันหรือไม่นะครับ 앞에 워크 유닛에서는 컴포넌트랑 엘리먼트 단위로 해서 TSFI랑 매핑을 했고요. เมื่อกี้เรามีการ mapping นะครับTSFI กับในหน่วยของ component และ element ไปนะครับ 여기서 말하는 완전하게 실체화했는지 완전하게 매핑이 되는지를 보는 방법은요. ครับตรงนี้เราเป็นการที่มีการ mapping กันอย่างสมบูรณ์แบบหรือไม่นะครับเราจะต้องดู SFR에서 사용된 그러니까 SFR에서 저희가 오퍼레이션을 하잖아요. ครับใน SFR เราจะมีการ operation กันใช่ไหมครับ 네, 오퍼레이션을 통해서 상세하게 적혀 있는 각 항목들이 다 TSFI로 매핑이 돼야 됩니다. ครับซึ่งoperation ต่างๆที่เราทำใน SFR ไปนะครับจะต้องมีการ mapping กับตัว TSFI ได้ 예를 들어서 ACC 닷1에서 룰을 그러니까 저희가 그 액세스 컨트롤하는 룰을 10개를 만들었어요. ครับก็อย่างตัวอย่างเช่นใน ACC.1 ครับเรามีการสร้าง policy เกี่ยวกับรูกฎต่างๆเอาไว้นะครับประมาณ10กฎด้วยกัน 네, 그럼 이 룰 10개가 다 TSFI로 매핑이 돼야 돼요. ดังนั้น10รู10กฎทั้งหมดนะครับจะต้องมีการ mapping กับ TSFI ได้ทั้งหมด 네, 표를 보면서 다시 설명드릴게요. ครับก็จะมาดูตารางกันอีกทีหนึ่ง 네, 앞에서 표는 컴포넌트랑 SFR에 해당되는 컴포넌트랑 엘리먼트 단으로만 매핑을 했고요. ครับก่อนหน้านี้เราดูเป็นการ mapping component แล้วก็ element นะครับ 여기서는 ACC 1.2 엘리먼트 안에 오퍼레이션을 했더니 룰이 4개가 있대요. ครับซึ่งในครั้งนี้นะครับเราจะมาดูว่า ACF เนี่ย.1.2 นี้นะครับมันจะมีกฎทั้งหมด4ตัว4กฎด้วยกัน 네, 그리고 1.3에서는 룰 5번째 룰, 1.4에서는 6번째 룰, 그래서 총 6개의 룰을 적용한대요. ก็จะมี 1.3 จะมีอีกอีกกฎหนึ่งเป็นกฎที่ 5 นะครับแล้วก็ 1.4 เป็นกฎที่ 6 รวมทั้งหมดมีทั้งหมด 6 กฎ 그러면은 이 토우에서는 액세스 컨트롤하는 룰이 1번부터 6번까지를 다 기능적으로 제공하셔야 되는 거예요. ครับดังนั้นจะต้องมีฟังก์ชันที่จะ action กับตัว access control ตรงนี้ทั้งหมดนะครับทั้งหมด 6 กฎด้วยกัน 그래서 매핑을 해봤더니 TSFI A번에서는 1번 룰, 4번 룰, 5번 룰, 6번 룰에 대한 행동, 액션을 한대요. ก็จะเห็นว่าTSFI access A นะครับได้มีระบุมี action กับรูที่ 1 นะครับแล้วก็ 4 แล้วก็ 5 แล้วก็ 6 그리고 두 번째 BTSFI 통해서는 룰 2번, 그 다음에 룰 4번을
대한 액션, 행동을 한대요. ครับแล้วก็ asset B นะครับก็จะมีaction กับrules ที่ 2 และที่ 4 นะครับ 네, 그리고 C 인터페이스를 통해서는 액션 4번에 대한 액션이나 행동을 한대요. ครับแล้วก็ asset C นะครับก็จะมีการ action กับ rule ที่ 4 네, 매핑이 끝났나요? อันนี้คิดว่าmapping กันเรียบร้อยหรือยังครับ 네, 여기 보시면 룰 3번에 대한 액션을 수행하는 TSFI가 매핑되어 있지 않잖아요. ครับก็จะเห็น rule ที่ 3 เรายังไม่มีการ mapping action ใด 그래서 이건 fail입니다. ๆอันนี้ก็จะเป็น fail เหมือนกันนะครับ 그래서 이렇게 매핑하는 거를 FSP에서 그러니까 실질적으로 벤더분들은 FSP 작성하실 때 엘리먼트 단으로 작성하시는 것까지는 벤더분들의 역할인 거고요. ครับซึ่งถ้าในมุมมองของ vendor นะครับการทำงานของ vendor จะทำเอกสารใน FSP นี้ก็จะดูแค่การ mapping ใน element ตรงนี้เท่านั้นนะครับ 그리고 여기 이제 저희가 오퍼레이션 한 것까지 좀 더 상세하게 매핑하는 건 평가자의 몫입니다. ครับซึ่งเราถ้ามันตรวจสอบ operation ต่างๆ ทั้งหมดนะครับเราก็จะเป็นหน้าที่ของผู้ประเมินนะครับ 그래서 이렇게 보시면 될 것 같고 그 다음에 2-10번 같은 경우에는 그 FSP 문서가 SFR을 정확하게 실체화하는지 결정하기 위해서 SFR을 조사해야 된다라고 되어 있고요. ครับซึ่ง work unit ต่อไป 2-10 นะครับก็เห็นว่าผู้ประเมินครับต้องตรวจสอบFSP นะครับเพื่อพิจารณาฟังก์ชันFSP ที่ทำให้SFR เป็นมันถูกต้องนะครับ SFR ถูกต้อง 네, 이거는 이제 뭐 FSP 저희가 FSP 바운더리를 정하고 그 FSP 바운더리에서 이제 TSFI를 식별했었잖아요. ครับซึ่งเรารู้ boundary หรือขอบเขตของ FSP นะครับทั้งหมดแล้วแล้วก็เราจะต้องมาดูว่า SFR มีอะไรบ้าง 이러한 부분들이 정확한지 평가자가 한 번 더 판단한다고 보시면 돼요. ครับดังนั้นผู้ประเมินจะมาตรวจสอบดูว่ามีการตรวจสอบทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งว่ามันตรงกันหรือไม่ 그래서 이 부분은 저희가 확인을 할 때 말씀드린 것처럼 ST에서 SFR이 명세가 되어 있고요. ครับก็ได้เห็นSFR มีการระบุเอาไว้ในFSP นะครับ 네, 그 SFR에서 이제 각각 오퍼레이션 된 부분을 확인을 하고 ครับแล้วก็ดูตรวจสอบดู operation ต่างๆของ SFR 네, 이렇게 오퍼레이션 된 부분에 대해서 FSP의 액션에서 이것과 동일한 내용, 일관된 내용으로 기술되어 있는지를 확인하셔야 되는 거죠. ครับดังนั้นผู้ประเมินก็จะเห็นตรวจสอบจาก ST นะครับว่า SFR ที่มีการ operation กับตัวของ FSP นี้มีคำอธิบาย action ที่ตรงกันไหม 그래서 평가자는 SFR에 있는 내용과 ST에 있는 내용과 FSP에 있는 내용이 일치하는지 확인하고 매핑표가 이에 맞게 작성되어 있는지까지 확인하셔야죠. ครับดังนั้นผู้ประเมินก็จะตรวจสอบเอกสาร ST แล้วก็เอกสาร FSP นะครับแล้วก็มาตรวจmapping ตามตารางด้านล่าง 만약에 이 내용이 이거 두 개 내용이 불일치하거나 이 매핑표가 맞지 않으면 평가는 페일하는 거죠. ครับซึ่งข้อมูลหรือข้อมูลอธิบายนะครับมันไม่ตรงกันหรือ mapping แล้วมันไม่ตรงกันนะครับก็จะถือว่าfail นะครับ 그래서 보시면은 여기 이제 페일이 된 건데 왜 페일이 났냐면 어센티케이션 그러니까 인증 실패에 대해서 생성하는 그 감사 데이터를 생성하는 부분이 원래 여기 포함되어야 되는데 액션에 누락이 된 거죠. ครับก็จะเห็นว่าการ generate ตัว audit นะครับเห็นตรงในเอกสารตรงของ FSP นะครับก็คือมันไม่ได้มีกำหนดเอาไว้ดังนั้นตรงนี้ถึงให้เป็น fail ไปนะครับ 그러니까 뒤에는 이제 예시를 보여드리겠지만 액션 쪽을 작성하실 때 인터페이스 TSF 파일을 호출했을 때 인증, 그러니까 ID 패스워드를 가지고 인증하는 부분까지는 잘 작성을 하세요. ครับโดยส่วนใหญ่แล้วเวลาที่มีการทำเอกสาร FSP นี้นะครับโดยไปจนถึงตัวของวิธีการนะครับการใช้งานนะครับ ID password ต่างๆ ตรงนี้ก็ไม่มีข้อผิดพลาดนะครับ 이제 이렇게 뭐 감사 데이터를 생성하거나 뭐 세션 타임아웃을 뭐 적용하거나 이렇게 좀 간접적으로 호출되는 액션에 대해서는
잘 누락하는 경우가 많아요. ครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะไปตกหล่นตรงพวกเกี่ยวกับการ generate on data ต่างๆ หรือว่าจะเป็นพวกsession time ต่างๆ ที่อาจจะไม่ได้เห็นได้ชัดด้วยตานะครับ 문제를 풀어보겠습니다. 네, 빈칸 아니지. 여기에 그 ADV FSP에서 정의된 용어에 해당되는 단어를 찾아주시면 됩니다. ครับก็ลองดูอ่านดูนะครับเป็นควิซนะครับ ก็ดูว่า ADV FSP นี้นะครับหมายถึงตัวของคำนิยามไหน external entity가 토의 데이터를 사용하기 위해서 TSF 데이터로부터 데이터를 수신하고 서비스를 호출하는 거 맞죠? ครับเราจะเห็นว่า external entity ครับเรียกใช้ตัว data ของ TSF นะครับแล้วก็เก็บข้อมูลจาก TSF มาหรือว่าเรียกใช้service ของ TSF นะครับ 네, D 맞죠? ใช่ครับ 제가 교육을 되게 잘하고 있는 것 같습니다. ครับก็น่าจะอบรมกันโอเคนะครับ 이제 저희 이론까지 설명드렸고 이제 저희 그 실제 템플릿 설명드릴게요. ครับก็อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับทฤษฎีนะครับซึ่งเราจะมาดูเทมเพลตกันนิดนึง 저희가 그 어제 설명드렸던 AGD, OP랑 PRE는 벤더분들이 작성하시는 매뉴얼에 이제 CC 요구사항을 적용해서 수정하시면 되고요. ครับซึ่งอย่างการอบรมเมื่อวาน OPE ต่างๆนะครับเกี่ยวกับการ preparation ต่างๆ นี้ก็คือเราจะใช้ให้ vendor นะครับเป็นผู้เขียนนะครับ 설계 문서 쪽이나 아니면 그러니까 ADV 쪽이나 ALC나 AT 같은 경우 저희가 템플릿을 드릴 거예요. ครับแต่ถ้าเป็นพวก ADV, ADG ต่างๆ AGD นะครับพวกนี้เราจะมีเทมเพลตให้นะครับ 근데 템플릿이 정답은 아니지만 이런 항목으로 작성하면 CC에서 요구하는 사항을 다 포함하고 있습니다라고 이해하시면 될 것 같습니다. ครับซึ่งเทมเพลตนี้ก็ได้มีการครอบคลุมข้อมูลต่างๆเอาไว้นะครับก็คือเนื้อหาต่างๆน่าจะครบถ้วนที่เป็นตัวคำอธิบายจาก CC มา 그리고 템플릿 안에는 예시를 많이 작성해서 드렸어요. ครับก็ในเทมเพลตของเราก็จะมีตัวเรียกตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่เยอะพอสมควรนะครับ 그래서 지금 저희가 드린 경우는 이제 워드 파일로 되어 있는 Functional Specification Writing Guide라는 파일을 드렸고요. ครับเราก็ไฟล์ที่เราให้ไปเป็น functional specification writing guide นะครับ 네, 두 가지로 나눠져 있는데 파란색 부분은 이제 작성하는 방법에 대해서 저희가 설명해 드린 거예요. ครับก็เป็นตัวสีฟ้านะครับสีฟ้าจะเป็นตัวที่เราเขียนขึ้นมาเองนะครับเพื่อที่จะอธิบายนะครับ 그리고 뒤에 이 부분은 실제로 작성하는 템플릿이랑 예시가 들어가 있어요. ครับแล้วก็จะมีเทมเพลตแล้วก็ตัวเอกสารจริงแนบเข้าไปอยู่ด้วยนะ 네, 그래서 벤더분들이 평가 제출물로 작성하실 때는 파란색 부분 다 삭제하시고 빨간색 부분에 있는 부분만 남겨서 작성하시면 돼요. ครับซึ่งก็จะเห็นว่าจะมีกรอบสีน้ำเงินนะครับซึ่งสีน้ำเงินตรงนี้เขาเป็นคำแนะนำหรือว่าคำอธิบายต่างๆเขาจึงได้สามารถที่จะลบทิ้งแล้วก็ใช้เป็นแบบฟอร์มได้นะครับ 그래서 저희 한번 파일을 같이 열어볼까요? เดี๋ยวดูเป็นไฟล์ด้วยกันดีไหม 파일 다 받으셨죠? ได้ไฟล์กันทุกท่านแล้วใช่ไหมครับ 파일을 같이 보겠습니다. 왜 갑자기 안 보이는 거지? 네, 이 파일을 저희가 드렸고요. เขาได้ให้ไฟล์นี้ไปนะครับ 그래서 말씀드린 것처럼 오버뷰부터 여기 3.3절까지는 그냥 가이드 저희가 설명해드리는 부분이라서 실제 나중에 템플릿 사용하실 땐 삭제하시면 돼요. ครับก็จะเห็นว่าไปถึงข้อ 3.3 นะครับก็จะเป็นพวก overview ต่างๆ ถ้าเราจะใช้เทมเพลตนี้ก็ลบทิ้งได้นะครับข้างบนนี้เราก็จะใช้เทมเพลตข้างล่างได้เลย 네.
실제 작성하시는 부분은 여기부터입니다. ตั้งแต่ตรงนี้นะครับจุดนี้เป็นต้นไปจะเป็นเอกสารจริงที่สามารถนำเป็นเทมเพลตไปใช้ได้ 그래서 처음에 FSP 문서에서는 이제 토명, 그다음에 이 문서, FSP 문서에 대한 식별자, 버전, 그다음 작성 날짜, 작성자 이렇게 작성하시면 되고요. ครับก็จะเป็นข้อมูลของท่อต่างๆเวอร์ชันหรืออาจจะเป็นพวกตัวของdocument เวอร์ชันของ document ต่างๆ หรือเวอร์ชัน document นะครับของวันที่ต่าง 여기서 주의하셔야 될 점은 각 제출 문서는 항상 형상 관리를 하셔야 됩니다. ๆครับทุกครั้งต้องสำคัญที่สุดก็คือจะต้องมีการปรับเวอร์ชันหรือจะต้องมีการอัปเดตนะครับเวอร์ชันทุกครั้งที่มีการแนบส่งเอกสารต่าง 컨피그레이션 매니지먼트 하셔야 되고 그 말은즉슨 각 문서에 대해서 버전 관리하셔야 돼요. ๆครับก็คือเราต้องมีการปรับเปลี่ยนเวอร์ชันต่างๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆเมื่อมีการอัปเดตเอกสารนะครับ 평가 기관으로 제출하실 때마다 문서가 수정되면 버전을 변경해 주셔야 돼요. แล้วก็เอกสารทุกตัวเวลาที่มีการส่งมอบให้กับผู้ประเมินนะครับที่มีการแก้ไขต่างๆ ก็ต้องมีการเปลี่ยนเวอร์ชันเช่นเดียวกัน 그리고 그 다음에 이제 문서에 대한 전체 개요 부분 작성하는 게 있고요. ครับแล้วก็จะเป็นหัวข้อแรกก็จะเป็นพวก overview ต่างๆนะครับของเอกสาร 그리고 실제 이제 TSFI에 대해서 이제 설명을 하셔야 되죠. 2장부터 ครับตั้งแต่ข้อที่ 2 ก็จะเป็นคำอธิบายต่างๆของเกี่ยวกับ TSFI 처음 하셔야 되는 부분은 저희 TSF가 이제 토가 제공해주는 보안 기능에 대해서 매핑되는 TSFI를 그러니까 TSF를 수행하는 TSFI에 대해서 설명을 해주셔야 돼요. ครับก่อนอื่นเราก็ต้องหา TSF มาเรียบเรียงก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาดูว่าTSFI มันคืออะไรบ้าง 이거 제가 뒤에서 각각 또 자세히 설명드릴 때문에 일단은 넘어갈게요. ครับตรงนี้ก็จะมีในการอบรมก็จะมีตัวอย่างนะครับเดี๋ยวจะเข้าข้ามตรงนี้ไป 그러고 난 다음에 저희 이제 토의 오퍼레이셔널 모드가 있으면 그걸 식별해 주셔야 되고요. ครับแล้วก็ถ้ามี operational mode ของทอนะครับก็ต้องมีการอธิบายเอาไว้ 그 오퍼레이셔널 모드에 따라서 호출될 수 있는 TSFI가 달라지는 경우가 있어요. ครับขึ้นอยู่กับ operational mode ต่างๆ ที่อาจจะไม่เหมือนกันก็จะมีการเรียกสั่งงานตัวของ TSFI นะครับ interface ที่ไม่เหมือนกัน 그 모드별로 호출될 수 있는 TSFI를 매핑해서 작성해 주셔야 됩니다. ครับดังนั้นจะต้องมีการ mapping กับ TSFI ที่มีการทำงานของโหมดที่ตรงกัน 그리고 이제 각각 TSFI별로 작성해 주시는 부분이 2.3절입니다. ครับแล้วก็มีคำอธิบายต่างๆของ TSFI แต่ละตัวนะครับในหัวข้อ 2.3 네, 이론 때 제가 계속 설명을 드렸죠. ครับก็ได้พูดถึงกันไปก่อนชั่วโมงที่แล้วนะครับ TSFI에 대한 이름을 먼저 써주시고 ต้องเขียนชื่อของ TSFI ก่อนนะครับ 네, TSFI별로 목적, 사용 방법, 파라미터, SFR 인포싱 액션, 그 다음 에러 메시지를 각각 작성해 주시면 됩니다. ครับก็เป็นหัวข้อเมื่อกี้สักครู่นี้นะครับก็เป็นจุดประสงค์แล้ววิธีการทำงาน parameter หรือ SFR enforcing action ต่างๆหรือ error message 만약에 TSFI가 SFR 서포팅이랑 SFR not interfering이면 이 표가 어떻게 바뀌겠죠? ครับถ้าเกิดว่า SFR นั้นไม่ใช่ enforcing แต่เป็น supporting หรือ non interfering ตรงตารางนี้น่าจะเปลี่ยนไปไหมครับ 네, 요 SFR 인포싱 액션이랑 에러 메시지 이 두 개의 행은 없어지겠죠? ครับถ้าเป็นอย่างนั้นคงจะตรง SFR enforcing action กับ error message อาจจะหายไป 그럼 이거를 각각별로 작성을 해주시는 거고요. ก็จะมาเขียนระบุอธิบายทุกตัวนะครับ 그리고 저희가 마지막에 SFR이 완전히 TSFI로 명세되었는지 확인하는 걸 했어야 되죠. ครับแล้วก็ต้องมาตรวจดูใช่ไหมครับว่าSFI ต่างๆจะมีการmapping กับ SFR ได้หรือไม่ 그래서 ST에 있는 SFR을 여기다 작성하시고 แล้วก็SFR ที่อยู่ใน ST นะครับมาเขียนทั้งหมด 이 SFR 행동을 수행하는 TSFI를 매핑해 주시면 됩니다. แล้วก็มา mapping กับ action ต่างๆของ TSFI นะครับ 그래서 이렇게 작성을 하시는 방법으로 FSP를 작성하시면 되고요.
앞에서 이 그 매핑표를 작성하시는데 여기에 나와 있는 것처럼 TSFI 별로 한 번 더 SFR이 매핑되는 거를 매핑해 보실 수 있고 ครับก็ทำตามขั้นตอนตามเทมเพลตนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งก็อาจจะมีการวิเคราะห์อีกครั้งว่า TSFI แต่ละตัวเอามา mapping กับ SFR ได้อีกครั้ง 반대로 SFR을 기준으로 TSFI를 매핑해 볼 수도 있습니다. หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นให้ใช้ SFR มา mapping กับ TSFI 요 두 개 파란색은 필수로 하는 게 아니고 이 표가 잘못되지 않았는지 확인하는 작업으로 해보는 거예요. ครับก็ตาราง2ตารางข้างล่างนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับเพราะว่าอาจจะใช้ได้หลากหลายวิธีนะครับสำหรับการวาดตารางนะครับตรงก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือการ mapping ว่าตรงกันไหม 그래서 이제 다시 PPT 설명으로 가보겠습니다. ครับดังนั้นเดี๋ยวกลับมาที่ PowerPoint กันอีกที 같이 템플릿 파일 봤고요. เราได้ดูเทมเพลตกันไปนะครับ 네, 그래서 저희가 이론 때 얘기했던 거를 한 번 더 계속 요약해서 설명드린다고 보시면 될 것 같아요. ครับก็เป็นคำอธิบายต่างๆที่เป็นเหมือนทฤษฎีถ้าชั่วโมงเมื่อวานแล้ววันนี้เป็นเรื่องของทฤษฎีวันนี้ก็จะดูเอกสารจริงนะ 네, 그래서 저희가 TSFI가 뭐라고 말씀드렸죠? ครับที่เราบอก TSFI มันคืออะไรนะครับ 중요한 건 TSF2의 보안 기능에서 제공해주는 서비스를 호출하기 위한 인터페이스라고 보시면 돼요. ครับก็ TSFI ก็คือจะเป็นตัว security การเรียกใช้นะครับตัว security function ของTOR นะครับเพื่อที่มา interface นะครับ 근데 누가 호출해야 된다고 말씀드렸죠? ใครต้องเป็นผู้สั่งนะครับ External Entity. external entity นะครับ 그래서 이제 저희가 TSFI를 약간 개념적으로 다시 설명을 드리면 ครับถ้ามาดู TSFI นะครับแบบรูปภาพรวมอีกทีหนึ่ง TSF를 이제 저희 은행에 있는 금고라고 예시를 들 수 있고요. ครับก็อาจจะยกตัวอย่างว่าเป็น TSF นะครับเป็นเหมือนคลังโกดังนะครับโกดังเก็บเงินนะครับเป็นเซฟตู้เซฟเก็บเงินในธนาคารนะครับ 고객을 external entity라고 볼 수 있어요. ครับแล้วก็ลูกค้าอาจจะเป็น external entity นะครับ 근데 고객이 은행에 있는 금고에 접근하고 싶을 때 어떤 방법으로 접근할 수 있을까요? ถ้าลูกค้าต้องการที่จะเข้าถึงตัวตู้เซฟเก็บเงินของธนาคารจะมีวิธีไหนบ้างครับ 저희가 은행을 갔을 때 당연히 은행 창구에 있는 직원한테 요청을 해야만 은행 금고에 있는 돈을 빼거나 넣을 수 있겠죠. ครับการทำธุรกรรมต่างๆ ก็จะต้องผ่านพนักงานนะครับธนาคารใช่ไหมครับ 그렇기 때문에 이 은행 창구, 은행 직원을 저희가 TSF 바이다라고 비유해서 이해하시면 될 것 같아요. ครับดังนั้นก็คือตัวของ TSFI นี้เราก็เลยคิดว่าสมมุติได้ว่าเป็นเหมือนเป็นตู้เซฟของธนาคาร 그래서 external IT entity는 이 TSFI를 통하지 않고서는 TSF에 접근할 수 없다라고 이해하시면 돼요. ครับดังนั้นการทำธุรกรรมต่างๆตัวของลูกค้าเองก็จะต้องเป็น external entity เนี่ยจะเข้าถึง TSF ไม่ได้นะครับถ้าไม่ผ่าน TSFI นะครับ 그래서 여기 external 저희가 앞에서도 그 예시를 들어드렸지만 external entity가 TSF를 통해서 이러한 TSF 서비스를 이용할 수 있는 거죠. ครับดังนั้นจะต้องผ่าน TSFI เท่านั้นที่จะทำให้ external entity นะครับเข้าถึงตัว TSF ได้ 네, 그래서 뭐 사용자는 로그인 인터페이스를 통해서 식별미 인증 기능을 사용할 수 있는 거고 ครับแล้วก็อาจจะuser ครับก็อาจจะมีการยืนยันตัวตนหรืออาจจะใช้วิธีต่างๆนะครับเพื่อที่จะเข้าถึง 네, 관리자는 어드미니스트레이터는 CLI를 통해서 관리 기능, 보안 관리 기능을 사용할 수 있는 거고요. ครับสำหรับแอดมินเองหรือว่าผู้ได้รับอนุญาตนะครับก็อาจจะใช้เกี่ยวกับสิทธิ์นะครับในการ management ต่าง 만약에 외부에 있는 서버가 만약에 그 상호인증 프로토콜을 사용을 해서 세션 키를 교환하거나 채널을 보호하는 기능을 사용할 수 있습니다. ๆครับซึ่งก็อาจจะมีการexternal entity นะครับก็อาจจะมีการใช้คีย์หรืออาจจะใช้เกี่ยวกับ security นะครับ external security ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ
네, 그리고 또 내에 있는 만약 어플리케이션 같은 경우에는 시스템 콜 인터페이스를 이용을 해서 접근 통제 기능을 그러니까 파일이나 프로세스에 접근할 수 있는 거죠. ครับซึ่งถ้าอยู่ในทอเองนะครับก็อาจจะใช้โปรเซสต่างๆที่เกี่ยวข้องหรือกระบวนการทำงานที่มีการตั้งค่าเอาไว้ได้ 그래서 이제 저희가 앞에서 이론에서 설명드렸지만 저희가 TSFI를 세 가지로 구분했었죠. ครับก็ TSFI ก่อนหน้านี้เราพูดถึงว่ามีการแบ่งเป็น3หัวข้อย่อยนะครับ 네, SFI를 직접 수용하는 인포싱, ครับก็เป็นการทำงานSFR โดยตรงนะครับเป็น enforcing นะครับ 네, 그리고 SFR 기능에 뭔가 지원을 해주는 SFR 서포팅, ครับแล้วก็เป็นตัว support SFR นะครับก็คือจะเป็นSFR support team SFR이랑 관련이 없지만 TSF 범위에 포함되어 있는 SFR not interfering. ครับแต่ไม่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับตัวของ SFR แต่ว่าอยู่ในขอบเขตของ TSF นะครับก็จะเป็น SFR non interfering 네, 그리고 저희가 TSFI는 되게 여러 형태가 있을 수 있다고 설명을 드렸어요. ครับซึ่ง TSFI ก็จะมีหลายรูปแบบได้นะครับ 네, 물리적인 형태도 있을 수 있고 논리적인 인터페이스 형태가 있을 수 있습니다. มีได้ทั้งด้านของ physical แล้วก็ logical นะครับ 네, 그래서 뭐 전자적과 일렉트리컬도 있고 네트워크, 래퍼, API, GUI, CLI 같은 게 있을 수 있다라고 말씀드렸어요. ครับก็อาจจะมีพวกด้านของ electronic หรือ network หรือ wrapper หรือ GUI หรือ CLI นะครับ 저희가 접근 불가한 인터페이스는 TSFI라고 했나요? ครับถ้าเกิดว่ามีการเข้าถึง asset ไม่ได้นะครับตัวที่เข้าถึง asset ไม่ได้จะเรียกว่า TSFI ไหมครับ External entity가 접근할 수 없는 인터페이스는 TSFI가 아닙니다. ครับ external entity ที่ไม่สามารถเข้าสู่ asset ได้จะไม่ได้เรียกว่าเป็นTSFI นะครับ 그리고 저희가 이제 SFR 연관성에 따라서 세 가지 카테고리로 나눠지고 있는데 ครับก็ SFI แต่ละตัวก็จะมีแบ่งเป็น3หัวข้ออย่างนี้นะครับ 네, 그래서 이거에 대해서 각각 제가 설명을 드렸었어요. ครับก็เป็นคำอธิบายที่เคยอธิบายไปแล้ว 그래서 SFR 인포싱 같은 경우에는 직접적으로 SFR에 대한 행동을 제공을 해야 되는 거죠. ครับ SFR enforcing นะครับก็จะต้องมี action โดยตรงกับ SFR นะครับ 예를 들면 뭔가 파일에 대한 리드라이트 권한에 대해서 체크하는 부분은 FDP, ACC에 대한 행동을 제공하는 거고요. ก็ยกตัวอย่างเช่นการเรียกระบบนะครับหรือตรวจสอบสิทธิการอ่านหรือเขียน write read หรือ write file นะครับก็จะให้บังคับใช้เป็น FDP ACC นะครับเกี่ยวกับ asset control 네, 로그인 GUI 인터페이스 같은 경우에는 FIA, UAU에 해당되는 네, 액션 행동을 제공할 겁니다. ครับแล้วก็ action ของ login GUI นะครับก็จะเป็นSFR ของ FIA UAU นะครับ SFR 서포팅에 대한 예시는 뭐냐면요. ถ้ามาดูตัวอย่างของ SFR supporting นะครับ 그러니까 감사 데이터, 로그 데이터에 대한 포맷을 뭔가 변환하는 기능을 제공을 해요. 그러면 이거에 대한 인터페이스는 SFR 서포팅이라고 볼 수 있어요. ครับซึ่งยกตัวอย่างเช่น interface สำหรับจัดรูปแบบล็อกนะครับหรือซึ่งเปลี่ยนแปลงข้อมูล audit event ต่างๆ ให้อยู่ในรูปแบบเฉพาะตรงนี้ก็จะเป็น FAU SFR ที่เป็นตัว supporting นะครับ 로그에 대한 포맷을 변경하는 건 로그를 생성하거나 로그를 조회하거나 로그를 저장하는 것 같은 SFR은 아니잖아요. เพราะว่ามันจะไม่ใช่ตัว SFR ของการสร้างล็อกใหม่ หรือว่าการเปลี่ยนล็อกนะครับเปลี่ยนแปลงล็อกในรูปแบบที่ถูกต้อง 근데 만약에 이 로그에 대한 포맷을 변환하는 기능이 오류가 발생을 하잖아요. ครับถ้าเกิดว่าในการเปลี่ยนสร้างล็อกหรือแปลงล็อกนี้นะครับก็อาจจะทำให้มีการerror หรือข้อผิดพลาด 그러면 로그를 조회하는 FAU 관련된 기능이 정상적으로 동작하지 않을 수 있어요. ครับดังนั้นมันอาจจะไม่ทำงานโดยปกติโดยใช้ฟังก์ชันของ FAU นะครับได้ 그렇기 때문에 이 SFR 서포팅의 기능이 오류가 발생을 하면 SFR 인포싱에도 영향을 주는 거예요. ครับ
ถ้า SFR Supporting นี้มีข้อติดขัดหรือว่าข้อผิดพลาดนะครับมันก็จะอาจจะทำให้ SFR Enforcing นี้ไม่ทำงานด้วย 네, 요 SFR 서포팅 이해되실까요? ไม่ทราบพอจะเข้าใจตัวอย่างของ SFR Supporting ไหมครับ 어려우세요? ยากไหมครับ 네, 근데 말씀드린 것처럼 SFR 서포팅에 대한 TSFI는 별로 없어요. ครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับ SFR Supporting เนี่ยจะมีไม่ค่อยเยอะนะครับ 대부분은 SFR 인포싱이 대부분이라고 거의 90% 이상이라고 보시면 될 것 같아요. โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น SFR Enforcing นะครับทั้งหมดเกือบ90%กว่านะ 네, SFR 난 인터페어링에 대한 예시 설명드릴게요. ดูตัวอย่างของ SFR Non Interfering นะครับ 만약에 이제 그 뭔가 성능이나 진단에 대한 인터페이스를 제공한다라고 하는 거는 이제 난 인터페어링에 해당될 수 있고요. ครับก็ Non Interfering นี้นะครับก็อาจจะพูดถึงตัวของ Interface สำหรับตัวพวกการตรวจสอบ Monitoring หรือ Performance ต่าง 예를 들면 저희가 이제 제품의 대시보드에 보면 지금 현재 뭐 CPU 사용량, 메모리에 대한 사용량, 아니면 네트워크 사용량 이런 거를 보여주는 화면이 있을 수 있거든요. ๆครับก็อย่างถ้าเราดูแดชบอร์ดนะครับมันอาจจะมีการแสดงว่าเราใช้ Memory เท่าไหร่ CPU เท่าไหร่นะครับกำลังใช้เท่าไหร่อยู่ 보안기능이랑 관련 있을까요? มันจะเกี่ยวข้องกับ Security Function ไหมครับ XFR랑 전혀 มัน 상관없죠. จะไม่เกี่ยวข้องกับ SFR นะ 근데 그게 GUI 프로그램 안에 포함되어 있잖아요. แต่มันอยู่ในโปรแกรม GUI ด้วยกัน 그렇기 때문에 TSF 범위에 포함되어 있지만 SF랑 상관없는 기능이에요. ครับดังนั้นมันก็จะอยู่ใน TSF แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ SFR 마찬가지로 제가 어떤 그 제품을 설치하고 나서 지역이라든지 언어 같은 걸 설정할 수 있잖아요. ครับเวลาที่มีการติดตั้งโปรแกรมอะไรต่างๆ เราก็จะมีการตั้งจุดที่อยู่หรือว่าจะเป็นติดตั้งแก้ไขตั้งค่าภาษาไว้ได้ 이것도 보안 기능이랑 상관없어요. ซึ่งตรงนี้ก็จะไม่เกี่ยวกับsecurity function 이것도 not interfering TSFI라고 보시면 됩니다. อันนี้ก็อาจจะบอกได้ว่าเป็น non interfering TSFR 저희가 이제 앞에서 그 TSFI에 대한 형태에 대해서 이런 예시가 있다라고 설명을 드렸었고요. ครับก็ก่อนหน้านี้เราก็พูดถึงตัวอย่างต่างๆของ TSFI ไปนะครับ 그래서 그 전자적인 어떤 TSFI 같은 경우의 예시는 JTAG이나 USB나 GPIO 같은 GPIO 핀 같이 뭔가 외부에서 전자적인 그 전기 신호를 통해서 통신하는 거는 TSFI를 말합니다. ครับซึ่งก็ TSFI ด้านของ electrical นะครับก็จะเห็นอาจจะมีพวก GTAG หรือ USB หรือ GPIO pins ต่างๆ ที่มีการ communicate กันในด้านของผ่านอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ 그리고 네트워크 TSFI는 유선이나 무선 네트워크를 통해서 제공해주는 TSFI고요. ครับแล้วก็ด้านของ network ก็อาจจะมีพวก wireless หรือที่มีสายนะครับต่างๆด้วย 네, TCP/IP 소켓이나 아니면 TLS 채널이나 아니면 802.11 같이 와이파이나 이런 프로토콜 같은 걸 통해서 호출되는 TSFI라고 보시면 됩니다. ครับก็จะเป็น TSFI ที่ยกตัวอย่างเช่นเป็นTCP/IP socket นะครับหรือ TLS channel หรือ 802.11 Wi-Fi protocol ต่าง 그리고 래퍼나 API 같은 경우에는 이제 소프트웨어 펑션이나 라이브러리 콜을 통해서 호출을 받는 TSFI고요. ๆครับซึ่ง wrapper แล้ว API นะครับก็จะเป็นพวกlibrary call ต่าง 그래서 시스템 콜 같은 경우는 직접적인 TSFI 시스템 콜이라고 보시면 될 것 같고 ๆครับก็system call นะครับตรงนี้ก็อาจจะบอกได้ว่าเป็นdirect นะครับ TSFI 그러니까 이거를 좀 구분하자면 직접적인 시스템 콜을 호출하는 걸 차단하고 API를 통해서만 호출되는 경우에는 API를 TSFI로 봅니다. ครับซึ่งตัวของ system call ที่เป็น direct นะครับก็จะเรียกเป็น TSFI ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีการบล็อกหรือ follow แค่ตัว API เดียวก็จะเป็นTSFI นี้ก็จะเป็น API 그리고 GUI, CLI 같은 경우는 저희가 이제 많이 보는 그 웹브라우저를 통해서 제공해주는 웹 관리 화면이나
뭐 버튼, 메뉴 이런 것도 있을 수 있고요. ครับซึ่ง GUI หรือ CLI ก็เป็นเหมือนเป็นภาพสกรีนต่างๆนะครับหรืออาจจะเป็นเมนูบัตเทิลต่างๆปุ่มต่างๆ CLI 형태로 커맨드를 입력받아서 호출받는 TSF 파일도 있습니다. ครับก็อาจจะเป็นในรูปแบบ CLI ที่อาจจะมีการ input ตัว command ต่าง 접근이 불가한 인터페이스가 TSF 파일가 있을 수가 있고요. ๆครับอาจจะมี TSF ไฟล์ที่อาจจะไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับ 외부 external entity가 직접 접근하는 것은 불가능하고 external entity จะไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับโดยตรงนะ 이 경우에는 이제 OS나 하드웨어가 다른 프로그램의 침해를 받지 않도록 보안 영역을 제공한다라고 서술돼 있을 경우에 적용되는 TSF 파일이고요. ก็จะเป็น TSF ไฟล์ที่อาจจะมีระบุไว้นะครับว่าอย่างเช่น OS หรือฮาร์ดแวร์ต่างๆได้มีการจัดเตรียมตัว security domain เอาไว้เพื่อป้องกันการถูกรบกวนหรือเข้าถึงโปรแกรมนะ 이 경우는 저희가 이제 그 인터페이스를 제공하지만 다른 프로그램, 익스터널 엔티티가 접근할 수 없는 인터페이스를 제공하는 경우가 있을 수 있습니다. ครับซึ่งก็จะเป็นตัวที่มี interface กันแต่ว่าก็คือจะเป็นexternal entity ที่มีการรับรองหรือว่าเชื่อถือนะ 이거 설명 조금 어려우시죠? อันนี้คำอธิบายที่เขียนอยู่น่าจะอธิบายยากอยู่นะครับตรงนี้ 네, 그러니까 익스터널 엔티티가 다이렉트로 직접적으로 토구의 TSF 파일을 호출할 수는 없는 거예요. ครับก็คือโดยภาพรวมแล้วก็คือตัวของinaccessible นี้inaccessible นี้ก็คือจะเป็นตัว external entity ไม่สามารถที่จะเข้า access แบบ directly ได้นะครับ 다른 프로그램이 호출을 하려면 OS나 하드웨어를 통해서만 간접적으로 호출할 수 있는 TSF 파일가 있을 수 있다는 거죠. จะต้องทำงานผ่าน OS หรือว่าฮาร์ดแวร์นะครับ 이거는 반복적인 거라서 넘어가겠습니다. อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคำอธิบายซ้ำไปนะครับ 그래서 이제 저희가 그 TSF 파일 식별을 할 때는 저희가 뭐 SSH 같은 관리 접속뿐만 아니고 저희 직접적으로 그 콘솔 포트 연결해서 접속하는 TSF 파일을 식별해 주셔야 돼요. ครับก็นอกเหนือจากการเชื่อมต่อเพื่อการจัดการตัวของ SSH แล้วนะครับก็ของแอดมินเนี่ยดังนั้นคำสั่งที่ใช้เมื่อเชื่อมต่อภายในเครื่องผ่านคอนโซลพอร์ตด้วยก็จะต้องมีการถูกระบุไว้เป็น TSF ไฟล์ด้วย 그리고 이제 뒤에서 좀 더 설명드리겠지만 그 모드, 오퍼레이셔널 모드에 따라서 접근할 수 있는 TSF 파일과 다른 경우가 있어요. ครับก็เดี๋ยวข้างหลังก็จะมีตัวอย่างอีกเหมือนกันแต่ว่า operation mode ต่างๆที่ต่างกันก็อาจจะมีการระบุตัว TSF ไฟล์ที่ต่างกัน 그리고 또 하나는 토가 여러 개의 컴포넌트로 구성되어 있을 경우 예를 들면 매니지먼트 서버, 에이전트 뭐 각각 해서 뭐 여러 개의 구성 요소로 되어 있을 때요. ครับแต่เราก็ในกรณีที่ทอนะครับมีคอมโพเนนต์ที่ต่างๆแตกต่างกันอย่างเช่นมีพวก management server หรือ agent หรืออื่น 각각 구성 요소별로 TSF 파일을 식별해 주셔야 됩니다. ๆครับก็แต่ละคอมโพเนนต์ของทอเราต้องมีการแบ่งแยก TSF ไฟล์เอาไว้ 네, 저희 15분만 쉬었다가 진행할게요. ครับขอพัก15 นาทีครับแล้วเดี๋ยวกลับ